วันนี้ที่ว่าจะไม่ได้กลับมาที่นี่เสียที่ว่าเราเอาอย่างมันนี่ก็ฉะนั้นจังหวะลำวงสะบัดกินรอบต่อไปเนาะมันนี่ก็ที่ว่าทางนี้เครื่องของเราเนาะมันนี่มาจากเฮ็ดเนาะคนไทยเลยที่